ด่วนล่าสุดเย็นจนถึงค่ำวันนี้2 พฤษภาคม 2569 มีฝนกระหน่ำ4 ภาคในวันที่ 4 พฤษภาคมเป็นต้นไปคาดว่าพายุฤดูร้อนจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเนื่องจากมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมทิศทางของฝนจะเป็นเช่นไรติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะแมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจและหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบพลาดไม่ได้กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมดเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าวขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะอัปเดตภาพถ่ายดาวเทียมวันเสาร์ที่2 พฤษภาคม 2569 บริเวณภาคเหนือตอนบนมีเมฆครึ้มคาดว่าค่ำคืนวันนี้อาจมีฝนตกก็เป็นได้เช่นจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านลำปางมีเมฆฝนเข้าปกคลุมและบริเวณภาคเหนือตอนล่างจังหวัดเพชรบูรณ์มีฝนฟ้าคะนองได้แก่อำเภอหนองไผ่ชนแดนบึงสามพันส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองกระจายหลายพื้นที่ได้แก่จังหวัดอุดรธานีจังหวัดสกลนคร101กาฬสินธุ์ขอนแก่นมหาสารคามชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์พื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักมากที่สุดและมีฟ้าร้องฟ้าผ่าได้แก่จังหวัดขอนแก่นอำเภอศรีชมพูชุมแพเวียงเก่าหนองนาคำอำเภอเมืองขอนแก่นเขาสวนกวางกระนวนซำสูงจังหวัดชัยภูมิมีฝนฟ้าคะนองอำเภอเมืองชัยภูมิบ้านเข้าจัตุรัสบำเหน็จนรงค์เนินสง่าเทพสถิตจังหวัดนครราชสีมามีฝนฟ้าคะนองฝนตกลงกระชุกแรงบัวใหญ่อำเภอคงพระทองคำด่านขุนทดโนนสูงพิมายอำเภอเมืองสีคิ้วปากช่องปักธงชัยวังน้ำเขียวบริเวณจังหวัดบุรีรัมย์มีฝนฟ้าคะนองใกล้กับจังหวัดนครราชสีมาอำเภอนาโพบ้านใหม่ชัยพจน์คูเมืองลำปลายมาศอำเภอเมืองบุรีรัมย์หนองหงส์หนองกี่นางรองจังหวัดสุรินทร์มีฝนฟ้าคะนองที่จอมพระขวาวสินรินทร์อำเภอเมืองสุรินทร์อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัด101มีฝนฟ้าคะนองเป็นฝนตกลงกระชุกแรงบางแห่งได้แก่อำเภอเมือง101อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดมหาสารคามอำเภอเมืองมหาสารคามบรบือนาเชือกนาดูนกาฬสินธุ์จะมีฝนฟ้าคะนองตั้งแต่อำเภอนามนคำม่วงสหัสขันธ์จังหวัดอุดรธานีมีฝนฟ้าคะนองอำเภอศรีธาตุกู่แก้วกุมภาวาปีโนนสะอาดหนองแสงจังหวัดสกลนครมีฝนตกลมแรงด้านฝั่งตะวันตกได้แก่สว่างแดนดินส่องดาววาริชภูมิพังโคนนิคมน้ำอูนพันนานิคมกุดบากจนถึงอำเภอภูพานยะโสธรจะมีฝนฟ้าคะนองที่อำเภอทรายมูลอำเภอเมืองยะโสธรเป็นฝนเล็กน้อยภาคกลางเกิดฝนฟ้าคะนองในจังหวัดกาญจนบุรีได้แก่อำเภอไซโยกอำเภอเมืองกาญจนบุรีพนมทวนบ่อพลอยภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองจากภาพถ่ายดาวเทียมในช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ในจังหวัดปราจีนบุรีอำเภอนาดีประจันทคามกบินบุรีอำเภอเมืองปราจีนบุรีศรีมหาโพธิ์ศรีมโหสถจังหวัดสระแก้วอำเภอเมืองสระแก้ววัฒนานครอรัญญประเทศคลองหาดเขาชะกันวังสมบูรณ์วังน้ำเย็นจังหวัดฉะเชิงเทราพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองที่อำเภอท่าตะเกียบสนามชัยเขตจังหวัดชลบุรีอำเภอพนัสนิคมหนองใหญ่บ่อทองจังหวัดจันทบุรีจะมีฝนฟ้าคะนองที่แก่งหางแมวสอยดาวโป่งน้ำร้อนจังหวัดตราดมีฝนฟ้าคะนองที่อำเภอบ่อไร่ส่วนภาคใต้พบกลุ่มฝนเล็กน้อยที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีฝนตกที่อำเภอหัวหินปราณบุรี300ยอดกุยบุรีส่วนภาคใต้ตอนกลางจะมีฝนฟ้าคะนองในจังหวัดระนองได้แก่กระเปอสุขสำราญจังหวัดพังงามีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักที่กุระบุรีตะกัวป่ากระปงจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีฝนตกลมกระชุกแรงอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีพุนพินคีรีรัตน์นิคมวิภาวดีอำเภอพนมเคียนซาบ้านนาสารอำเภอพระแสงชัยบุรีชุมพรมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอพะโต๊ะจังหวัดกระบี่มีฝนตั้งแต่ปลายพญาอ่าวลึกเขาพนมอำเภอเมืองกระบี่คลองท่อมลำทับเกาะลันตาจังหวัดตรังมีฝนตั้งแต่ห้วยยอดรัศดาวังวิเศษสิเกากันตังอำเภอเมืองตรังนายงย่านตาขาว
และปะเหรียญซึ่งย่านตาขาวและปะเหรียญจะมีฝนตกหนักจนถึงอำเภอกันตังจังหวัดนครศรีธรรมราชจะมีฝนฟ้าคะนองได้แก่อำเภอทุ่งสงฉวางทุ่งใหญ่นาบอนบางขันจังหวัดพัทลุงจะมีฝนฟ้าคะนองที่อำเภอเมืองพัทลุงบางแก้วเขาชัยสนอำเภอศรีบรรพตศรีนครินทร์กงหลาตะโหมดและป่าบอนฝนตกหนักมากเป็นพื้นที่สีแดงส่วนจังหวัดสตูลฝนตกหนักทั้งจังหวัดสงขลามีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักด้านหน้าเทือกเขาเริ่มตั้งแต่รัตภูมิบางกล่ำหาดใหญ่ควรเนียงคลองหอยโข่งสะเดานาทวีสะบ้าย้อยจะนะเทพาจังหวัดปัตตานีมีฝนที่หนองจิกโคกโพแม่ลานยะรังจังหวัดยะลามีฝนฟ้าคะนองตั้งแต่อำเภอกาบังยะหากรงปีนังบันนังสตาทานโตและเบตงจังหวัดนราธิวาสมีฝนฟ้าคะนองที่อำเภอสุไหงโกลกสุไหงปาดีสุขีรินอำเภอแว้งจะแนะระแงะศรีสาครจนถึงอำเภอรือเสาะฝนฟ้าคะนองตกหนักถึงหนักมากจะอยู่ที่บริเวณจังหวัดสตูลตรังกระบี่พังงาสุราษฎร์ธานีบริเวณภาคใต้ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองมีฝนตกหนักมากที่สุดคือชัยภูมินครราชสีมาภาคตะวันออกฝนตกหนักมากที่สุดคือปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราฝั่งตะวันออกและชลบุรีฝั่งตะวันออกจันทบุรีจะมีฝนตกหนักมากที่สุดคือแก่งหางแมวบริเวณประเทศไทยตอนบนคือภาคเหนือฝนค่อนข้างน้อยส่วนภาคอื่นๆภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองในช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ค่ะลักษณะอากาศทั่วไปในแต่ละภาควันนี้อากาศยังคงร้อนอบอ้าวในช่วงกลางวันแต่ฝุ่นละอองหมอกควันเริ่มดีแล้วเนื่องจากมีฝนตกการระบายอากาศค่อนข้างดีจุดความร้อนเริ่มลดน้อยลงเพราะมีฝนเกิดขึ้นหลายพื้นที่บริเวณภาคเหนือวันนี้ยังมีอากาศร้อนในช่วงกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ค่ำคืนวันนี้ของวันที่2พฤษภาคมคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ10%ของพื้นที่ค่ะและอาจมีลมกระโชกแรงบางแห่งคาดว่าจะมีฝนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาตากและเพชรบูรณ์เพราะในช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้เริ่มมีเมฆเข้ามาปกคลุมช่วงดึกอาจมีฝนฟ้าคะนองได้อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงค่ำคืนจนถึงพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ 22-25 องศาเซลเซียสและสูงสุด 35-40 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็วประมาณ 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนในช่วงกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ10%ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากจะตกในจังหวัดหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นมุกดาหารและนครราชสีมาอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-25 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 34-38 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็วประมาณ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางอากาศร้อนในช่วงกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ10%ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่งได้แก่กาญจนบุรีลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมและพระนครศรีอยุธยาอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 37-39 องศาเซลเซียสลมใต้พัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณ20%ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งได้แก่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิช่วงเช้าต่ำสุดประมาณ25ไปจนถึง28องศาเซลเซียสส่วนช่วงกลางวันอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว34-38 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงเพียง1เมตรส่วนบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า2เมตรค่ะวันนี้มีลมใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกฝนจึงลดลงหากเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้พัดผ่านจากทะเลจีนใต้เข้ามาฝนจะเพิ่มค่ะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยวันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ30%ของพื้นที่มีอากาศร้อนในช่วงกลางวันเช่นกันโดยอาจมีฝนตกหนักบางแห่งในวันนี้จากภาพถ่ายดาวเทียมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาอุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 24-27 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 33-38 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตร
ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันอากาศร้อนในช่วงกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ30%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดพังงาภูเก็ตและกระบี่อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ25 จนถึง 26 องศาเซลเซียสสูงสุด 35 ถึง 37 องศาเซลเซียสลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนในช่วงกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ20%ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 25-26 องศาเซลเซียสสูงสุด 35-36 องศาเซลเซียสลมใต้พัดด้วยความเร็วประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวันนี้มีลมใต้พัดเข้าปกคลุมอากาศจึงร้อนอบอ้าวปริมาณฝนไม่มากนักหลังจากนี้พายุฤดูร้อนจะเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคมโดยประมาณปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้นในแต่ละภาคเหนืออีสานจะมีฝน20-40 ของพื้นที่รวมทั้งภาคกลางด้วยค่ะส่วนภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่งจะมีฝนมากขึ้นเล็กน้อย30-60 ของพื้นที่เริ่มตั้งแต่ 4 พฤษภาคมเป็นต้นไปภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนประมาณ20-40 ของพื้นที่ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเริ่มมีฝนฟ้าคะนองในวันที่ 4 พฤษภาคมประมาณ30-40 ของพื้นที่ช่วงนี้มีฝนตกมีลมกระโชกแรงส่วนใหญ่ตกหนักได้เพียงบางแห่งเป็นพื้นที่แคบๆหากเข้าสู่ฤดูฝนความชื้นจะกระจายตัวและอาจมีฝนมากขึ้นกระจายพื้นที่มากขึ้นฝนเม็ดใหญ่แต่ช่วงนี้อาจเป็นฝนเม็ดเล็กแต่จะมีลมกระโชกแรงแต่พื้นที่ใดมีฝนเกิดขึ้นอาจมีลมกระโชกแรงและหนักมากบางแห่งได้อัปเดตฝนสะสมในช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้และการเกิดฝนฟ้าคะนองยังมีฝนฟ้าคะนองได้ประมาณ 21 นาฬิกาที่จังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลบริเวณภาคใต้ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองจะเกิดขึ้นในจังหวัดบึงกาฬหนองคายสกลนครกาฬสินธุ์ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในจังหวัดบึงกาฬคืออำเภอเมืองอำเภอปากคาดโซ่พิสัยจังหวัดหนองคายอำเภอโพนพิสัยรัตนวาปีเฝ้าไร่จะมีฝนตกลมกระโชกแรงส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์จะมีฝนเกิดขึ้นที่สมเด็จเขาวงนามนจังหวัดสกลนครจะมีฝนที่กุดบากลมกระโชกแรงปริมาณฝนสะสมในช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ประมาณ 20 นาฬิกาอาจมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดบึงกาฬสกลนครโดยเฉพาะในจังหวัดบึงกาฬอำเภอโซ่พิสัยพรเจริญเซกาศรีวิไลส่วนจังหวัดสกลนครอำเภอบ้านม่วงคำตากล้าวานอนนิวาสพันนานิคมอำเภอเมืองสกลนครกุดบากเต่างอยจังหวัดนครพนมจะมีฝนที่ปราปากนาแกเรนูนครและธาตุพนมประมาณ 20 นาฬิกาจะมีฝนฟ้าคะนองบริเวณตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะส่วนภาคใต้ประมาณ 20 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาจะมีฝนฟ้าคะนองที่ภูเก็ตพังงากระบี่ตรังและสตูลส่วนสงขลาและนครศรีธรรมราชจะมีฝนปล่อยได้เล็กน้อยจังหวัดปัตตานีใกล้กับแนวชายฝั่งมีฝนปล่อยในช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้จนถึงประมาณ 0 นาฬิกาค่ะวันที่ 3 พฤษภาคมฝนสะสมและลมฝ่ายตะวันออกยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยเข้าสู่ช่วงบ่ายประมาณ 14 นาฬิกาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีจะมีฝนฟ้าคะนองภาคกลางใกล้กับแนวชายฝั่งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลพระนครศรีอยุธยาราชบุรีภาคตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดจะมีฝนฟ้าคะนองในวันที่ 3ส่วนภาคใต้ฝนจะเพิ่มขึ้นตั้งแต่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ระนองพังงากระบี่ตรังสตูลส่วนสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสจะมีฝนน้อยค่ะฝนสะสมช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะกระจายตัวเพิ่มขึ้นในวันที่ 4 พฤษภาคมเพราะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมที่สปป.ลาวทำให้เกิดฝนตกลมแรงช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ 4ภาคเหนือฝั่งตะวันออกเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกตากกำแพงเพชรพิจิตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่สกลนครอุดรธานีขอนแก่นมหาสารคามยะโสธร101บุรีรัมย์เตรียมรับมือวันที่ 4
ภาคกลางนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรี วันที่ 4 จะมีฝนฟ้าคะนอง ส่วนภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพร วันที่ 5 ช่วงเช้าจะมีฝนได้เล็กน้อย ส่วนช่วงบ่ายวันที่ 5 จะมีฝนตกลมแรงที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือมากที่สุด และพื้นที่ถัดไปเช้าวันที่ 6 จะอยู่ที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบน วันที่ 6 ช่วงบ่ายจนถึงค่ำภาคใต้จะเริ่มมีสัญญาณฝนเพิ่มเพราะมีแนวลมพัดสอบมีลมฝ่ายตะวันตกและลมตะวันออกเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีพังงาภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงจะมีฝนฟ้าคะนองส่วนตอนล่างฝนน้อยค่ะวันที่ 7 พฤษภาคมปริมาณฝนจะอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยส่วนวันที่ 8 จะมีลมฝ่ายตะวันตกพัดเข้าปกคลุมประเทศไทยฝนจะเพิ่มขึ้นและกระจายพื้นที่มากขึ้นค่ะวันที่ 10 ช่วงเช้าจะมีฝนที่ภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกหลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคมเป็นต้นไปลมเริ่มแน่ทิศมีลมฝ่ายตะวันตกพัดเข้าปกคลุมประเทศไทยอย่างต่อเนื่องภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนเกือบทุกวันช่วงบ่ายจนถึงค่ำเกือบทุกวันจะเป็นฝนเล็กน้อยและตกหนักบางแห่งด้วยค่ะเหนืออีสานกลางตะวันออกจะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำโดยเป็นฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ในระยะแรกเข้าสู่สัญญาณของฤดูฝนคือลมตะวันตกเริ่มพัดปกคลุมประเทศไทยหลังวันที่ 10 พฤษภาคมไปแล้วค่ะแมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ